เคยสงสัยกันบ้างไหมว่าต้นตระกูลของเรามาจากที่ไหนและมีใครเคยไปถามอากงอาม่าของตัวเองกันบ้างเพชรได้ยินเรื่องเล่าตอนเด็กๆจากอากงอาม่าบ่อยๆว่าตระกูลของเรามาจากซัวเถาประเทศจีนเมื่อก่อนบ้านเราลำบากมากกว่าจะสร้างเนื้อสร้างตัวได้แบบทุกวันนี้ไม่ใช่ง่ายๆเลยตอนที่ไปเนี่ยถูกยึดทรัพย์หมดแล้วอ่ะไม่มีอะไรเลยพอโตขึ้นเราได้เดินทางออกไปเห็นโลกกว้างมากมายแต่ลองมองย้อนกลับมาเรายังไม่เคยไปเยี่ยมบรรพบุรุษของเราเลยสักครั้งไม่รู้ด้วยซ้ำว่าซัวเถาคือที่ไหนทริปนี้จึงเป็นทริปที่พิเศษมากๆเพราะมันไม่ใช่ง่ายๆเลยที่เราจะได้ไปตามย้อนรอยบรรพบุรุษกว่าจะติดต่อกับญาติที่จีนได้แถมยังต้องพาโตโกไปอีกด้วยเพราะเขาพูดได้ทั้งจีนกลางและจีนแต้จิ๋วขืนเราไปเองบอกเลยว่าไม่รอดแน่คุยไม่รู้เรื่องไปเหมือนจะมีไก่อูเมียการเดินทางไปเยี่ยมญาติของเพชรครั้งนี้ถือว่าเป็นการกลับไปเมืองจีนในรอบ10 ปีเลยก็ว่าได้โดยเราจะมีทั้งหมด2 ตอนคลิปแรกเราจะพาไปตามหาต้นตระกูลโง่และคลิปที่2จะพาทุกคนเที่ยวซัวเถาในแบบฉบับคนโลคอลโดยอาเฮียนักกินของเราเองบอกได้เลยว่าร้านต่างๆเด็ดมากๆแน่นอนก่อนจะไปดูคลิปไหนใครเป็นลูกหลานชาวจีนแบบเพชรกันบ้างและทุกคนแซ่อะไรคอมเมนต์บอกกันหน่อยอ๋อแล้วก็อย่าลืมเปิดคลิปนี้ให้อากงอาม่าที่บ้านดูไปพร้อมๆกันนะอาเกียกสมิงกุยเจ๋งอ่ะตัวยีไอ้กระเจ้าเกี้ยอีกตัวเจ้าเกี้ยยีจับอีกหอก็ยีจับซีหอเกี้ยนี่อ่ะเกี้ยจะเสียว่าอะไรถ้าซึ้งถ้อยนาซีว่าโอ้คงอ่ะว่าเลยกัดซึ้งวิเชตโอเควิเชตทุกคนสบายแล้วก็มองหลุมต้องสนใจกล้องเจ๊เสริมนี่ก็จะเป็นโตโกนะคะพี่สาวคนโตอีโกสาวคนที่2โซยก็คือคนเล็กเป็นน้องสาวคนเล็กนะคะพี่น้องทั้งหมด8 คนเนาะโตโกเราตระกูลอะไรนะแซงโกแล้วถ้าจีนกลางเราคืออูทุกคนมีชื่อจีนกลางกันไหมมีอูลี่เจียนไซโกอูลี่โยอูลี่เคงโอเคเราบ้านเรานี่มาจากที่ไหนกันคะอากงเราเป็นบรรพบุรุษมาจากคอยเท้าอาม่ามาจากเสียใจคนนะคะแนะนำตัวค่ะแนะนำตัวหมูปีเตอร์กุ้ยหวนพอคนนี้พอครับมีชื่อฝรั่งด้วยโตโกเล่าให้ฟังหน่อยสิว่าโตโกเคยไปสมัยเป็นคอมมิวนิสต์ใช่ไหมเป็นยังไงบ้างที่ไปกับอาม่าใช่ค่ะอยู่จุฬาปี2คิดดูตอนนี้อายุ50 ปีต้องลักลอบเข้าไปจะต้องบินจากกรุงเทพเนี่ยไปฮ่องกงลงเสร็จแล้วข้ามเรือเฟอร์รี่ไปฝั่งมาเก๊ามันจะติดกับเกียงปักชายแดนของจีนแผ่นดินใหญ่กว่าเราจะเข้าไปเนี่ยไม่ใช่ว่าเปิดเสรีนะเราจะต้องพาสปอร์ตเราให้เมืองจีนเขาจะมาตรวจสอบจุดประสงค์ที่เรามานี่เพื่ออะไรจะใช้เวลาประมาณ5 วันถึงอาทิตย์หนึ่งซึ่งเราก็จะต้องพักรออยู่ที่มาเก๊าแล้วเราวันหนึ่งเขาก็จะมีชื่อมาประกาศติดไว้ว่าชื่อนี้วันนี้เข้าได้โกก็ขี่จักรยานอยู่ในมาเก๊านั่นแหละวันก็ไปดูว่าชื่อมายังพอมีชื่อมาปุ๊บจะต้องผ่านการตรวจอย่างชนิดกางเกงในก็ยังต้องควักออกมาเลยนะขนาดนั้นสิ่งที่เราไปเนี่ยคือเราจะไปเยี่ยมญาติคุณป้าซึ่งเป็นพี่สาวของแม่ซื้อของแบบเป็นคาราวานประเภทว่าไปตั้งครอบครัวได้เพราะตอนที่ไปเนี่ยถูกยึดทรัพย์หมดแล้วไม่มีอะไรเลยมีแต่บ้านว่างเปล่ากว่าจะไปถึงหมู่บ้านเรานะนั่งรถบัสเป็นรถไม้ที่แบบไม่มีอะไรนะนอนตั้งแต่เช้าจนถึงค่ำมืดกว่าจะถึงหมู่บ้านแล้วหมู่บ้านก็คือไม่มีไฟนะคะพอถึงปุ๊บหมู่บ้านคือเขามารอเต็มเลยสมัยนั้นถ้าจะมีคนที่จากเมืองไทยกลับไปเยี่ยมบ้านเกิดสักคนบ้านนั้นดังระเบิดไปเลยครับเพราะว่าทุกคนเนี่ยก็จะแห่มาถ้าบ้านไหนมีญาติจากเมืองไทยซัพพอร์ตเนี่ยโอ้บ้านนั้นดังคู่เลยใช่ไหมคู่เลยค่ะพอเราคิดว่าเรามีความมั่นคงในบ้านเราก็อยากกลับไปพัฒนาหมู่บ้านของเราบ้านอะไรแล้วก็เพื่อแบบเป็น
ความภาคภูมิใจของวงตระกูลเรา ตอนนี้ไปอย่างแบบมีเกียรตินะครับ ไป มีกองละพาเหรดตะลักให้ตั้งมาต้อนรับ มีเด็กมาต้อนรับอะไรอย่างนี้ มีแสดงระบำอะไรอย่างเงี้ยเหรอ ขบวนแห่เขาเรียกว่าแห่นะตบมือโบกธ แล้ว ง ก็อากงก็บอกว่าถ้าเราอยากมาเรียนภาษาจีนน่ะเราก็มาเรียนโรงเรียนนี้ได้เพราะโรงเรียนนี้ก็คือพวก อากงสร้าง อ๋อแล้วมีใครได้ไปเรียนไหมคะ ไม่มี โอเค จากที่ฟังมาเนี่ยสมัยโกโก้ก็คือไม่มีอะไรเลยที่สุดของความกันดารสมัยเซโกอีโกไปเจริญขึ้นมานิดนึงแล้วเขาบอกเดี๋ยวนี้มันเจริญมากเดี๋ยวจะไปดูมาให้ว่ามันเป็นยังไงทุกคนวันนี้ขอบคุณมากนะคะบ๊ายบายค่ะบ๊ายบายตอนนี้นะคะเป็นเวลา6:30ค่ะผู้ร่วมทริปของเราอีกหนึ่งคนนอกจากอาโกนะคะทริปนี้จะเป็นใครไม่ได้เลยนอกจากทัพทีมเขาไม่กล้าชวนคนอื่นมาเดี๋ยวโดนด่าว่าพากูมาทำอะไร ก็ใครอ่ะ ใช่ กูว่าศพใคร เห็นว่าที่จีนเหมือนน้ำท่วมด้วยทางตอนใต้แล้วเราก็จะไปทางตอนใต้พอดี มาดูกันนะคะว่าเราจะลอยไปกับน้ำหรือเปล่า แต่ว่าไม่เป็นไรก็คือเราติดต่อญาติที่จีนได้แล้วเขาเหมือนเป็นลูกพี่ลูกน้องเพชรแต่เพชรไม่เคยเจอแล้วไม่เคยคุยเลย แต่ว่ามีอาโกไปแล้วสิ่งที่เราต้องทำก็คือเอาตัวไปเจอเขาอย่างปลอดภัย แล้วเอาอาโกไปอย่างปลอดภัย ใช่แล้วอาโกก็จะสื่อสารทุกอย่างให้ แล้วเราก็ตามของกินนู่นนี่นั่นมีหาไว้บ้าง แต่คิดว่าเชื่อเจ้าถิ่นดีกว่าเพราะเขาชอบกินอยู่แล้ว จริงแล้วลิสต์ที่ส่งมาก็คือเจ้าถิ่นส่งมานะคะ จริงอ๋อลืมบอกว่าวันเนี้ยมันเป็นวันที่ 2หลังจากที่มีระบบข่าวไซต์ล่มไป ตอนนี้เขากลับมาใช้งานได้แล้ว แต่คือเราก็กลัวมีปัญหากลัวไม่ได้บิน เรา มา ก็เลย เช้าอีก เราตื่นจะตี 4 ตีสี่กว่า ประมาณ 8 โมงกว่า ตี จริงเดี๋ยวขอบูสต์ด้วยกาแฟก่อน เอเน โอเค จี อย่าอ่อมนะแต่อย่าอ่อม จ้ะ เดี๋ยวเจอกันที่สัวเถาค่ะจีนในรอบไม่รู้กี่ปีเนาะ ไม่รู้ว่า ให้ ถือข่าวอยู่หร ขอเฮ้ยเรารอดอยู่แล้วละมึง เราขาดอะไรกันไปเยอะละ ไป ถึงแล้วหลังจากผ่านไป3 ชั่วโมงครึ่งกับตันบินเร็วด้วยนะคะ วันนี้มาถึงก่อนเวลา เมืองไทยนี้น้องๆเลยนะ ความเจริญที่นี่ตั้งแต่สนามบินตั้งแต่แหละลงมานี่คือใหม่มากแล้วตัวเถ่าไม่ได้เป็นแบบในอดีตนะโอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวเราขอผ่านอิมิเกชันกันก่อนแล้วเราจะไปเจอญาติของเรากันที่เพชรไม่เคยเจอมาก่อนและโตโกไม่ได้กลับมานานมากนี่นะคะ เดี๋ยวมีเรื่องเล่าแต่ว่าขอให้โตโกเจอญาติก่อนโมเมนต์นี้ก่อน เมลี่ยูเนี่ย วิวนี่โอ้ เพลงใหม่ โอเคค่ะชัยนาทเป็นแบบที่คิดไหมดีกว่าเยอะ ไม่ได้คิดไม่ฝันว่ามันจะเป็นแบบนี้โมเดิร์นมากค่ะแม่ ไม่มีขยะเลยนะจ๊ะ ไม่มีคนสูบบุหรี่เหม็นๆนะจ๊ะ นั่นชื่อนี่มันแผ่นเกาซิ่ง ต้องเล่านะคะว่าเมื่อกี้โดนห้องเย็นเมืองจีน ห้องเย็นฟัวเถา ประเทศจีนรักเพชร รักเพชรจริง ตั้งแต่ตอนเริ่มจนถึงตอนเนี้ยคือไม่มีขยายเป็นออกมาจากตรงอิมิเกชันเลย เขาบอกว่าเพชรสวย งง เขาถามด้วยว่านี่เป็นลูกใครเขาเกิดประเทศไทยเหรออยู่ที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยอยากรู้ หน้าฉันไม่อัปเดตเหรอ หรือว่ายังไงดูแล้วก็แบบจะให้ออกได้นะไอเนี่ย สุดท้ายบอกไปเถอะทริปเนี่ยโตโกรอดพวกเราไม่รู้ จริงพวกเราอาจจะไม่รอดเนี่ย ถ้าเราหลงเนี่ยโตโกเขากลับถูกเราอีกเรื่อง เป็นไงกลับมาเปลี่ยนไปเยอะไหม เปลี่ยนเยอะมากเลยคนละหุ่นเลย นี่ซันอ๋อคันนี้ จำได้ไหม คันนี้จ้าคันนี้จ้าโตโกถือมือถือหนูเลยนี่ฮาวอ่ะนี่ฮาว เราคงนิดหน่อย นิดหน่อยแต่รอดแล้วเชียเชีย ไปเหมือนจะมีไก่อีกอูเมียชวนหนังคืออูเมียเตรียมกดเจี๊ยงาไก่เสียวจะแซ่เดี๋ยวอีเจ้าก็ไล่เหาะจ่อยนี้เหลียวงาจริงเจ้าฉุกแลอีชัวคือมึงตาจิกันแม่ตีก็ติดเตียงกันเลยกับสูงสิมีแล้วอีตาไทยกบจอมีไก่อีตาใช้กบแซ่ชุกแซ่สิมีสิแล้วอีจอมีไก่อีจอมีไก่ 我要珍珠奶茶珍珠奶茶ชานมไข่มุก这个是小公园那里就多小公园小公园这有点热 นี่ไม่มีต้องไปตอน5 โมง คือเขาบอกว่าแถวนั้นมันน่าจะเหมือนสตรีทฟู้ดที่เยาวราช เหมือนเป็นสวน เป็นสวนเป็นบริเวณที่เขาขายโอเคได้ค่ะโตโกเจริญเลยไหม มากเลยอ่ะคาดไม่ถึงเลย
ดมากมันมี ไม่มีขยะเลย เดียวเหมือนเมืองที่สร้างขึ้นใหม่ ใช่ ตึกรามบ้านช่องโอ้โหกลายเป็นว่าเราอะมาเที่ยวเมืองที่ ใช่เรามา ศ ตื่น นะ ตาใช่เราตื่นตา เราไม่ได้มาต่างจังหวัดหรืออะไรแล้ว ใช่ใช่อย่าคิดว่ามาสัวเถามาบ้านนอกขอโทษ ไม่เลย ก็ที่นักท่องเที่ยวจะมาได้น้อยอะเพราะว่ามันมีภาษาอังกฤษน้อยมาก ใช่ คือมีแต่ภาษาจีน มีกำแพงภาษานิดนึง ทุกอย่างจีนล้วน ใช่ ล้วน มันก็เลยไม่ค่อยจะเวิร์ก ใช่แล้วก็พวกทางเทิงอ่ะมันจะมีแค่เส้นทางหลักเท่านั้นที่มีภาษาอังกฤษ จริง นอกนั้นก็เดาเอานะคะ ๆนี่นะคะร้านที่จะมากินห่านวันนี้ ร้านดังร้านดัง เด็กเด็กเที่ยว Yang, ยังแปลว่า yang, bonek yang. โกเน็กยำโอเคตอนนี้มากินห่านกัน ร้านเนี้ยเผ็ดก็คือเซฟมานั่นแหละแล้วเขาบอกว่ากินร้านนี้แล้วกันมันขายดีแล้วก็ค่อนข้างดังด้วยหอมมาก เขากินกันแบบนี้ทุกคน ชิ้น ชิ้นยังที่บอกทุกชิ้น นี่นะคะที่แบบจีนเขาก็จะสับแบบติดกระดูกมานะอร่อยมากไส้ยอดชื่อระทึกแล้วหาวชื่อหั่นมานะคะน่ากินมากเขาสับมาเหมือนแบบมาทีละนิ้วอะไม่ได้มาเป็นอันเดียวแบบทั้งหมดแบบที่ไทยนะแม่จ๋า ลูกชิ้นใหญ่มากอร่อยเยอะมากถูกปากมากอาหารที่นี่รู้สึกเหมือนกินอาหารที่บ้านสมัยก่อนกับอากงอาม่าแนวนี้ แล้วก็ร้านที่อากงชอบพาไปกินอาหารเหมือนจะกินได้หมดแต่ก็หมดนะเรียบตัวห่านเราว่าอร่อยแต่ว่าอยากได้นุ่มกว่านี้นิดนึงแบบที่เมืองไทยมันจะต้มนุ่มกว่านี้แต่ที่นี่ของเขาแยกน้ำบ้านมาไม่ได้ราดมาเลยแล้วก็ตัวขามันเหนียวไปนิดนึงแต่ผักดีลูกชิ้นดีปลาที่ชอบมากเลยใช่ไหมปลาอร่อยปลากินกับข้าวอร่อยเป็นร้านดังนะคะมาแล้วก็มาลองตอนนี้กำลังให้วิดีโอคอลกับที่บ้านอยู่เขาไม่ได้เจอกันเลย 佢現在不食這個其他時卡到變灰嘅呢啲㗎，我卡到變灰，好揾同佢哋都係食咗，而點樣？而咩到呢個？而家都淡。 วาระแห่งชาติตามหาญาติที่จีน ต้องตามกันเป็นทอดๆนะคะ ตอนนี้เราพยายามจะติดต่อญาติฝั่งอากงก็คือ 我問佢啦。 ลูกพี่ลูกน้องที่เพชรมาเจอเป็นฝั่งอาม่าแต่ว่าเราเดี๋ยวจะให้ลองโทรหาคนที่เป็นฝั่งนั้นว่าแบบเราจะไปเจอได้ไหมเราไม่รู้จักเขาเลยหมายถึงว่ามีคนอื่นรู้จักแต่ว่าทางนี้เราติดต่อกันบ่อยเหมือนเขาเวลาเรามาที่บ้านมาเมืองจีนเขาก็จะมาต้อนรับ ก็เลยรู้สึกเจอเขาง่ายกว่าให้เขาพาไปเจอเพชรอะมีคุยวีแชทกับเขาแล้วเขาก็ส่งคลิปอาหารที่นี่มาให้แล้วเราก็เจอคลิปเฉาก๊วยแล้วเลยส่งกลับไปให้เขาเฮ้ยมีเฉาก๊วยด้วยอะไรเงี้ยแล้วเราขับผ่านเขาก็เลยบอกจอดเลยเฉาก๊วย ไปดูกันต้นต่ำ ร้ ละ อยจริงๆ นี่ร้านคือแบบนี้ มันต้องแบ เป็ บ นไง นี้ ล่ะ เราก็กินแบบ เป็นไงล่ะ คือมันเป็นเฉาก๊วยแบบ นี่แบบอีเป็นยาวไทยแบบนี้ ใช่ลมพัดก็คือดึงเหมือนมีโทรโขงที่บ้านเราที่รถขายผลไม้อะผลไม้ส้มโออะไรอย่างงี้แต่ที่เป็นเฉาก๊วยมากิน คือซื้อกันข้างถนนนะคะ เพได้ว่ะฉันขอลองฉันว่าอาลีเพได้ ลอง เขาไม่ใส่นั่นเนาะเขาไม่ใส่ เขาไม่ น้ำแข็ง มีน้ำแข็งอ่ะบอลซออ่ะ 哪有这些？ ชูการ์ใช่ไหม ไม่เอาแต่ที่ บายเฉาก๊วยที่นี่ไม่ได้มีน้ำเชื่อมเป็นเฉาก๊วย ตอนนี้มันเป็นน้ำเชื่อมแล้วเพราะว่ามันละลายพอดี ชูการ์ ไม่เอาแต่ที่กลิ่นกินช็อกโกแลต อ้าวชานม ไอ้ เอาละไม่ได้จ่ายอีก หลากหลายเรื่องราวมากวันนี้ ก็คือเราบอกว่าเราอยากกินชานม เราอยากจะจ่ายเงินแต่เราไม่ได้จ่ายสัก เพ ที ชรลองชานมร้านนี้นะคะร้านนี้นะคะทุกคน
ร้านนี้นะคะ อ่ะยังไงคะยังไง เขา คะ อร่อยนะแต่มีความขมปลายๆหน่อยเนื้อนุ่ม มันแบบกลิ่นเป็นหญ้าไง ๆ เฉาก๊วยที่ทำมา อั จาก นนี้ ห คื ญ้า อน่าจะเป็นเฉาก๊วยแท้เลยอะไม่ใช่เฉาก๊วยที่เป็น คือ แป้ง แบบ ถ้าไม่มีน้ำตาลก็จะจืดๆนะ เขาตักมา2 ช้อนใหญ่ ๆ เลยนะ คือมันเย็นไหม มันไม่เย็นมันอุ่นมันไม่ใช่เฉาก๊วยที่ใส่น้ำแข็งแล้วก็น้ำตาลสายแดงแบบบ้านเรา อ่ะแล้วถ้าเทียบกันชอบของไทยมากกว่าหรือว่าอันนี้ก็ เหมือนเราร้อนวันเนี้ยเราก็เลยอยากกินให้มันเย็น อืม แต่คือถ้าด้วยรสชาติอะอร่อยเลย ชานมไข่มุกจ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 ุกแม่จุกจุกนี่มาในรูปแบบแคนนะคะ อ่าไหนเพชรลองเสกินโอ้โห มันเหมือนมีรสผลไม้ผสมมายังไม่ได้หอมขนาดนั้นแต่ว่าถือว่าโอเค เดี๋ยวค่อยไปลองร้านที่หามา อืม คือร้านชานมที่นี่เยอะมาก วันนี้นะคะเราอยู่บริเวณที่เรียกว่าตงไฮอัน เหมือนอยู่ปูซานเหมือนอยู่เกาหลี สวยมาก คือสวยมาก ต้องแผนกล้องไปทางนู้นมันจะเป็นเกาะที่เดี๋ยวญาติเพชรอะจะพาเราไป แต่ว่าไม่รู้วันนี้หรือพรุ่งนี้ ตรงนี้เหมือนเกาหลีแล้วก็เหมือนแต่ตรงชลบุรีอ่ะที่เป็น ใช่ เส้นทางที่ขับเลียบทะเล ใช่ มีความคล้ายกันเลย สวยมากสงบมาก ใครที่กลัวการมาเมืองจีนขอให้เปลี่ยนภาพจำมันไม่เหมือนเดิมต่อป ไม่ แล้ว เหมือนที่คิดไว้ ใช่เดี๋ยวตอนนี้กำลังให้ติดต่อญาติฝั่งอากงอยู่นะคะ ว่าจะติดต่อเขาได้ไหมแล้วก็คุณน้าก็คือ ไม่ใช่คุณน้าสิก็คือเขาเหมือนเป็นพี่สาวเพชรนี่แหละเขาก็กำลังแนะนำที่เที่ยวอยู่ ที่นี่ก็คือเขาใช้ TikTok เป็นหลักเป็น TikTok ที่เป็นในจีนนะมันจะไม่ใช่ TikTok ที่เราใช้กันนอกจีน เราจะไม่สามารถลิงก์กันได้เมื่อกี้พยายามแอดกันแต่ทำไม่ได้ 我不信，我不信。这个手机好不听话不信，要不 ติด 信。 นี้นะมันคือมหา 好好好好好好。 ติดต่อที่เรามันเกิด ไม่ได้ ไม่ได้เลย ต้องขอบคุณญาติทุกคนทั้งไทยและจีนและเชื้อสาย 非 จีน 常的 ทั้งหลาย 怂。 สงสัยไอ้คนที่ลูกชายเขาเนี่ยก็70 กว่าแล้วนะ ลูกชายอายุ70เลย เพราะฉะนั้นอาบูเจกเนี่ยคนนี้ก็ปาก็ไป90 โอ้โหแต่คุณอาบูเจกนี้ก็ยังมีชีวิตอยู่ใช่ไหม ไม่รู้ ไม่รู้ โทรถามบอกว่าแล้วเขายังอยู่หรือว่าเขาไปไหว้พระแล้ว เขาบอกไม่รู้ ก็คือเดี๋ยวเราจะไปเจอเขาที่เตี๋ยเอี๊ยะเหรอตงโก ใช่ อ๋อโอ เตี เค ยเอียะเนี่ยคือภาษาเราเรียกเตียเอียะแต่ภาษามันดารินก็เรียกเฉาหยาง นี่ ตัว นี่ เดียว นี่ กัน ก็คือตอนนี้นะ ถ้าจากแผนที่อ่ะเราอยู่ตรงนี้ แต่เฉาหยางที่เราจะมาคืออยู่ตรงนี้ เนี่ยเฉาหยาง อืม ขับข้ามสะพานไป ใช่ 12 กิโล อ๋อโอเค ตอนนี้นะคะมาอยู่กันที่เสี่ยวกงหยวน ก็คือแปลภาษาไทยก็คือสวนขนาดเล็กตรงนี้เขาบอกว่ามันเป็นต้นแบบของถนนเยาวราชก็จะเหมือนมีของกินนั่นมีสตรีทฟู้ดเนี่ยข้างหลังที่เมื่อกี้เดินมา ก็จะเป็นตึกสวยๆแบบนี้ก็ลองเดินดูนี่ไงไอชานี่ไง อ๋อไอ้ชาที่มันมีหัวนี่อ่ะนี่ ใช่ไหมอ่ะร้านเดียวกันไหมอ่ะมันคนละแบรนด์ มันต้องมีแบบควันออกมา ใช่ที่นี่เนี่ยเราต้องโหลดแอปทุกอย่างที่เป็นของจีนเนาะถูก แม้กระทั่งติ๊กต็อก ติ๊กต็อกอ่ะเราเล่นไม่ได้นะ อ่า เพราะที่นี่มีติ๊กต็อกไปกันแต่ไปเวอร์ชันจีนที่ชื่อว่าโตยิน ส่งยิน ก็คือเราก็เดียวกันเลย ฉะนั้นก็คือมาที่นี่มันจะ access เข้าตัวนั้น เราแอดเฟรนด์กับญาติเราไม่ได้ด้วยซ้ำแล้วก็ต้องใช้ WeChat เนอะซึ่ง WeChat ทับทิมก็ยังไม่ได้เลยเพราะว่า มันต้องมีคนรีเฟอร์ พรุ่งนี้ให้เขาทำให้ก็ได้ แต่ก็ไม่รู้จะคุยกับใครก็ไม่เป็นไรแล้วกัน แล้วก็มีอาลีเพย์ที่สำคัญมากผูก travel card ยูทริปอะไรอย่างงี้ได้เลย แล้วก็เรียกรถอะตีผ่านตีก็คือเรียกในอาลีเพย์ได้เลยแล้วมันก็ตัดง่ายมาก แต่การเรียกรถที่นี่สะดวกเลยเนาะ ใช่ นี่ไงเยาวราชลิปปลาตรงนี้คือดูคลึกคลื้นขึ้นมาเลยเมื่อกี้อาจจะเข้าผิดรูตรงนี้ทุกอย่างเปิดนะมีชุดมัดย้อมแบบภูเก็ตที่สำคัญยังสะอาดมากอยู่เลยขยะไม่มีสักชิ้น อ่ะดู ใช่ปะ พื้นแบบ พื้นแบบคือถือว่าโอเคมาก ดีมาก แล้วก็คือเดี๋ยวนี้เขาแบบไม่ได้สูบบุหรี่กันข้างนอกถือว่ารีวิวโซนเถาที่เราเหมือนเข้าถึงได้อะ อืม มันเป็นหนึ่งชุดข้อมูลที่ไม่ใช่ที่คนที่มีกินเขามีแอปตรงนี้ของเขาแต่ว่าเราก็คืออาจจะเป็นแบบคนที่ไปรีวิวมาแล้วทุกคนก็มา ไป ร้าน ตาม ซ้ำๆกัน อืม เราก็เลยรู้สึกว่า อยากจะ explore เนาะ อยากลอง explore อย่างอื่นดูบ้างอะไรอย่างเงี้ยโอ้โห ขอแพน ไปจ้า โอ้โหแม่จ๋าเขามารวมตัวอยู่อย่างนี้ รวมตัวกันโดยไม่ได้นัดหมายของแท้ นี่
เป็นไงตึงตึง นี่มันอะไรกันครับเนี่ย ตึงนี่ไงตรงนี้ไงที่เขาจะพาเรามาพี่ยาจะพามา ไปถ่ายรูปคู่เร็ว จะบอกว่าเรามาแล้วพี่สาวชาวจีนคนมาอยู่กันตรงเนี้ย เฮ้ยไปดูแมกเนตกันนะ เอาปะ เพราะว่ามันน่าจะเป็นอะไรที่ได้มาตรฐานที่สุดแล้วเทที ครีมชีส ใช่จะได้กินไหมอ่ะเพราะว่าสุดท้ายแล้วเราต้องสแกนในอาลีเพย์คือทุกสิ่ง แต่ว่ามันก็ค้างมากเลยอ่ะ จริง มันเหมือนแปลไปด้วย คือ โหลดไปด้วย คือประมาณว่าถ้าใช้ภาษาจีนอ่ะ มันอาจจะดีกว่านี้ อาจจะไม่ต้องมานั่งแบบทรานสเลท ใช่ แต่อันนี้คือทั้งใช้แล้วก็แปลแล้วก็เป็นแอปที่เราโหลดมาจากประเทศไทย มันโอ้ อ่ะ โอ้ อ่ะ ได้แล้วจ่ายแล้ว ได้คิวยัง 8099 เดี๋ยวไปเดินเล่นก่อนก็ได้เนอะ อืม แล้วค่อยกลับมาเอา ใช่ Mission Complete ค่ะ แปลอ่ะแบบพวกความหวานมัน less sweet less sweet how sweet ก็ ไปเรื่อยเลย ไปเรื่อยอ่ะกะเอา หรือไม่ก็นั่นแหละ ก็กินออริจินอลไป กิน OG ไปใช่ ถูก ร้านนี้เป็นทั้งของทอดแล้วก็ของย่างน่าจะหม่าล่าเอาหยิบเลย ดูเป็นไก่ ไก่288块。ออกปากว่าแค่นี้อารมณ์เหมือนใช้ QR code ที่ไทยเลยเนาะเรียบร้อยตรึง อ่ะ ให้ถ่ายลงมาดูก่อน ดูน้ำที่ค้นคลักนี้4ไม้40 บาท ก็ไม้ละประมาณ10 บาท ใช่ มารับแล้วนะคะได้ยังหวา คือทุกร้านเป็นอันเนี้ยเหมือนเราไปเครื่องปั้นดินเผาที่เกาะเกร็ดก็ทุกร้านก็จะเป็นแบบนี้ ใช่ เลือกแบรนด์ที่อยากกินได้เลย ไม่รู้ว่าจะหวานแค่ไหน จริง หวานแต่อร่อย อร่อยเลยอ่ะ บูสเลยปะ ถูกต้อง ถูกต้อง แต่คือมันไม่ถูกต้องตรงที่วันเนี้ย3 แก้วแล้ว แก้วที่4ไม่ถูกต้องค่ะ นี่ เป็นไง อันนี้คือเขาเอาไปต้ม แล้วเขาก็ใส่ซอสเผ็ดลงไปทีหลัง ไก่เผ็ดชุบเผ็ด เผ็ดอยู่แล้วแล้วก็เผ็ดเข้าไปอีกที เฮ้ยอร่อยว่ะ อร่อยในแบบของมันอะซอสเผ็ดเขาดี ปกติไม่ใช่แฟนหม่าล่านะ แต่เราว่าอันนี้ได้เลย ถ้าอยากหม่าล่าจริงต้องไปฉงชิ่ง เหมือนตอนที่ไปหลังโรงเรียนตอนเด็กๆ ใช่ แล้วเขาบอกว่าเป็นไส้กรอกนมไส้กรอกนม ใช่ ความอร่อยมันไม่ได้ต้องอะไรที่เวอร์วัง มันแค่ความธรรมดา จริง แค่บรรยากาศแล้วก็ทั้งหมดนี่8 หยวนก็มีความสุขแล้ว40 บาท แม้จะร้อนไปหน่อยก็โอเคน่าจะเป็นอะไรเขาต้องหอยฉันรับหมูไม่ได้ แต่ฉันกินได้ ฉันก็เชื่อว่าเธอกินได้ มันอารมณ์อินหมูพันสาหร่ายอ่ะ แซ่บอันนัวค่ะคุณแม่ นี่นี่1 2 3คืออ่องนี้นะคือซอสไม่ได้เผ็ดเลย เหมือนแบบจุ่มให้มีน้ำหล่อเฉยๆอะ สำหรับฉันเผ็ดนิดหน่อย แต่ว่าหายเผ็ดไว มันไปไวมาก อันนี้น่าเป็นลูกชิ้นปลา ก็โอเค ก็ อะ โอเคอ่ะ ในนี้คิดว่าคือถ้าเข้ามาข้างในที่เดินๆเนี่ยอาจจะราคาสูงนิดนึง แต่เมื่อกี้มันเป็นรถเข็นที่อยู่ด้านนอกเนาะ ราคาดี ตัวเฉาเฉียนพรีเซนเตอร์ไก่ทอด ไม่มีที่ เดี๋ยวหาที่ก่อนพวกเรามาคนลุมพวกเรามันดวงแบบเรียกคนนะ แต่ที่ไม่มีใครกิน ร้อนเลยอ่ะ เขาเพิ่งเอามาจากเตาให้อะ ลองกัดดูก่อนจ้า เฉย กรอบแล้วก็อมน้ำมัน ๆ โอ้ งั้นก็อย่ากินเยอะ กินเท่าที่กินได้ อันนี้นะอันใหม่ อันนี้อันใหม่ ดีปะดีเหรอ อันร้อนด้วยก่อน แต่ทอดหาดใหญ่อร่อยกว่า มีหอมเจียวกับข้าวเหนียว อ่ะ โอเคผ่าน The next day. วันนี้เช้าวันนี้นะคะกำลังจะไปไหว้บรรพบุรุษ อันนี้จะเป็นอุโมงค์ที่ลอดใต้ทะเล จากสัวเถาจะไปเฉาหยาง จะไปเตี๋ยเอียตำบลบ้านเกิดของบรรพบุรุษพ่อแม่เรา เตี๋ยเอียเหมือนกับเป็นตำบล โอเคเดี๋ยว แล้ว เย็น พอ ก็คือเฉาหยาง แล้วพอโคยข้าวนี่ก็คือหมู่บ้าน แต่คนที่เนี่ย
จะเป็นคนที่ขึ้นชื่อพูดจาหยาบคายเสียงดัง ที่ด่าทีก็ให้ของลับ เนี่ยเขาถึงบอกว่าอะไรนะคาวบอยแห่งเมืองอะไรว่าแจกของลับอะ ที่พูดคำก็แจกคำเหมือนกันแต่เขาเป็นแต่เหมือนว่ามันติดปา มัน ก เป็น อะ คำติดปากเฉย เหมือนอย่างบ้านเราบอกแม่งอะไรอย่างเงี้ยแต่มันก็ไม่ค่อยสุภาพนะ ๆเดี๋ยวไปดูว่าเดี๋ยวนี้เป็นยังไง อาจจะเปลี่ยนไปอีกแล้วก็ได้ ใช่ใช่ ตอนนี้เรามาถึงหมู่บ้านของเราแล้วควยเท้าที่อยู่ในแต่เอียะใช่ไหมคะ หรือเฉาหยาง บ้านของ เขาชื่ออะไรนะคะ ปังเสง ปังเสง ลูกชายของบู้เจ็ก บูเจกนี่ อา คื เจ็ อก เป็น บู้ก็คือเป็นลูกพี่ลูกน้องของพ่อเรา ของอากงแต่ว่าเราก็ไม่รู้ว่า ตอนนี้คือสถานการณ์อะไรเป็นยังไง เดี๋ยวเรามาอัปเดตกัน จริงๆก็เหมือนกรุงเทพนะ ใช่ใช่ ตรงเนี้ยบางโซนอาจจะเป็นโซนที่ไม่ใช่แบบตรงกลางขนาดนั้นปริมณฑลหน่อยๆอ่ะก็เหมือนเลยนะ ใช่ แล้วก็มีความเป็นระเบียบ ใช่ เขาเดินออกมาเขาเดินออกมา ตัวโกเคยเจอคนนี้ไหมคะ ไม่รู้ไง ไม่รู้จะไม่ไงรู้ได้ 啊，可就啊。那个是说万里江对你在那北京呢我不表布这我是不这家，啊布这这对我係啲雞囊咧，哦你这个那我雞囊咧，哦你好 送啊， ประวัติศาสตร์อาจจะมีความบิดเบือนกันบ้างประมาณนี้นะคะ แล้วแต่ที่ใครเล่า ใช่ถูกต้องนี่เรื่องจริงเรื่องจริงใช่ เจอแล้วบูเจกอายุ88อยู่ในโลกคนที่58 โอ้แล้วบูเจกเท่าไหร่คะ 88 88บูเจกก็คือยังอยู่ยังอยู่ 88 หุ้ยเฮ้ยยอดจริงกูตามหาจนเจอแล้ว เป็นชัย cái tả ở đây nó theo cái tả tên khai tên cái tả nha ปักปักปักยองก็สิก็แล้วจอกัสซิงแซสิเมซึ่งมันเป็นไหนโอ้โห ยอดกว่าคน 呢個族譜先祖嚟對啲有嘅嚇，知嘅，能知道啲合嘅啲即係死棒頭，你含咗講嘅，即係咩？解卡嘅數同知道嘅咩啲先你啱講，組織好規範了啲全部，能知道死棒頭即攞三四，呢個是老舊， 1 2 3即สี่ 你冇記嘅老 เขา 舊 หมายถึงว่าสี่ 你先並晒俾咖啡。 นี่เป็นสมุด ทำไมคือไปเร็ว เหมือนรวมตระกูลนะบรรพบุรุษอ่ะ คือเหมือนเวลามาบ้านคนจีนเขาก็จะต้อนรับด้วยการให้เราดื่มชาเนอะคิดถึงสมัยก่อนที่อากงให้ตัวอากงมีเซตนี้เลยอย่างนี้เลยอ่ะจำได้ เจ็ดแต้นะคะ มันเป็นส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์ได้เย็นไปเลยแต่หอม ทวดมีลูกชาย4 คน คนที่สองคือคุณปู่ที่ในรูปบ้านเราอะเป็นคนที่สองแล้วพ่อเขาเป็นคนที่สามแล้วคนนี้คือคนสี่เบอร์ 1กับเบอร์ 2เนี่ยคือไปเมืองไทยหายไปเลยเบอร์ 3 เบอร์ 4 ตามหาไม่ได้หายสับสนสายเมืองไทยอ่ะเหลืออาปา บ้านเรา คือญาติๆมาเจอเรากันใหญ่เลยนะคะข้างหลัง คือแต่ย่าเพชรก็ที่เข้าใจนะเขาน่าจะชี้เพชรแล้วก็ชี้ชั้น แล้วก็ถามว่าแล้วไอเด็กคนเนี้ยคือใคร มันมาทำไมเลยในบ้านฉันเนี้ย เขาบอกว่าแพงปิดนี่เนี่ยบ้านโบราณ โบราณหมดอ๋อที่ขับผ่านมา ตอนนี้เราเหมือนอยู่ที่สมาคมตระกูลงู เราก
ก็กำลังจะรอเขาซื้อบุหรี่เนาะเพื่อที่จะมาไหว้ ใช่แล้วก็มีผลไม้เอามาทำบุญแล้วก็มีแบบเอาเงินมาบริจาคให้ด้วยน่าเชื่อว่าเรามาถึงแล้วอะ แล้วก็ได้เจอญาติที่เยอะมาก โอ้โหนี่มาแบบแฮปปี้มากเลย บรรลุ มันมิชชั่น เป็นไง รู้สึกแบบมาถึงแล้วอะจากที่เหมือนแบบ เหมือนจะไม่รู้ อะแล้วก็แบบพอมาถึงแล้วก็ได้เห็นทุกอย่างเลยอะจากโตโกมันเปลี่ยนไปเยอะมากๆเลยเนาะคนละโล ใหญ่ กเลย ด้ว เนาะ ยใหญ่ด้วย เดี๋ยวเราตามไปดูนะคะว่าเขากำลังจะทำพิธีอะไรกันนะ นี่มีศาลเจ้าศาลเล็กๆโอ้มีแบบที่ดูดควันตรงนี้เลยนะคะ ไม่เหมือนกับที่ประเทศไทยที่แบบควันขโมงเนาะ อันนี้เป็นเล่มหนานะคะ เล่มใหญ่ขึ้นโอ้โห ใช่ อันนี้เล่มเก็บอย่างดีเลย 在哪？你以前都攞到咩？攞到照㗎？之前攞到咩嚟？ ใช่ใช่ตรงนี้เนี่ยศูนย์ เล็งซี่เล็งลักนะฮะ 零四零แล้วก็零 406 เดี๋ยวเราจะไปดูตามหาหลุมเป็นป้ายวิญญาณนะคะอันนี่ อยู่ลำดับตรงเนี้ยบรรทัดที่ 3 เดี๋ยวเขาถึงจะไปเทียบกับตู้ มีการสร้างตรงอ่ะ อ๋อสรุปต้องรอเหมือนเขามีงานจริงจังเราถึงจะเปิดมาทำ แล้วถึงจะเปิดแล้วต้องซื้อของมาว่าไม่ เป็นไม่ใช่แบบนี้ ตรงเนี้ย 你說聖珠一攰咗攰多你都 อ๋อได้อยู่ตรงกลางเลย ตอนนี้เรากำลังจะเอาไปกระดาษไปเผานะคะ เพื่อจบพิธี เรียนรู้มาจากอาม่านะสมัยก่อนไหว้เจ้า ไป เดี๋ยวเขาคงทีเดียวไม่ได้จุดไฟไว้ตลอดแบบที่ไทยอ่ะคงเดี๋ยวทีเดียวปิดแล้วก็ควันมันจะได้ไม่ต้องออกตลอดเนาะ โอเค เมื่อก่อนที่บ้านที่ไหว้ก็คือทำแบบนี้เลย โอเค ร้อนจริงๆก็โอเคสำเร็จแล้วภารกิจแรก ต่อไปก็เป็นการตะลุยกิน แล้วสบาย อีซานโอเค โอเค เรียบร้อย A few moments later. ตอนนี้นะคะเขาพาเรามากินข้าวบอกว่าต้องให้เขาเลี้ยงข้าวเนาะ ใช่ ไม่งั้นจะถือว่าดูถูก เออ ไม่งั้นจะถือว่ามาทำไม ใช่ ซีฟู้ดค่ะ ซีฟู้ด เลยนี่กินมา มาแถวนี้เขาบอกว่าซีฟู้ดอร่อยโอ้โห ส่วน เดี๋ยวก่อนเสียเขาชื่อเฮียง เป็นภรรยาของเกียก อาศัยอยู่ที่เตี๋ยเอีย ว่าเสียแจ็คอะกับติวอยู่อ่ะ ตรงเฮียลูกชายคนเล็กกับตรงเฮียหลกแชร์เป็นหลานของฮั่งสิงแปะซึ่งแปะเป็นลูกคนที่3แล้วคนนี้เป็นลูกชายคนเล็ก โอเคจบภารกิจเรียบร้อยเป็นไงบ้าง แล้ โต ว โก งานมิชชั่นคอมพลีท จริงได้เจอทางบ้านเขาได้ไปที่สมาคมมากินข้าวกับเขาได้นั่งเห็นสมุดเห็นทุกอย่างเลยเนาะสรุปเราก็ได้มาที่บ้านของปู่เจกเนาะ แล้วก็ได้เจอผู้เจกจ ได้เจ ริ อง ผู้ เจกอายุ 88 ยังมีชีวิตอยู่แล้วก็เจอลูกๆหลานๆนะคะ ได้มากินข้าวด้วยกันก็ได้เห็นว่าป้ายชื่อเหล่ากงเพชรอากงของโตโกอยู่ตรงไหนได้ก็ได้ทำบุญได้มาไหว้นะคะ ก็ขอให้เป็นสิริมงคลกับพวกเราค่ะสาธุ งานนี้ก็ขอบคุณเกียกนะที่เป็นคนบริหารจัดการ ใช่ เกียเสือต้าสีเอาว่าเกียกกาเฮียงเหล่านั่งไหลกระดัง
อย่าเหลียวลี่นะบอบ่นี่นอนนั่งว่าเกียร์บอลงอ่ะเสีย เสียโอเคค่ะ และแล้วภารกิจการเยี่ยมญาติของเพชรที่ซัวเถาก็สมบูรณ์แบบ เพชรคนเดียวคงไม่สามารถทำให้มันเกิดขึ้นได้ ต้องขอบคุณญาติๆที่ไทยและที่จีนทุกคนที่ช่วยกัน ดีใจที่ได้พาโตโกกลับมาในรอบเกือบ 50 ปี บ้านเมืองที่นี่เจริญผิดหูผิดตา ผู้คนมีมารยาท ถนนหนทางสะอาดไปหมด บอกได้เต็มปากเลยว่า เมืองจีนมันเปลี่ยนไปแล้วจริงๆ แต่ทุกคนอย่าเพิ่งหนีเพชรไปไหน คลิปต่อไปจะพาไปเที่ยวไปกิน ในฉบับคนโลคอล ใครมีแผนจะมาซัวเถากดติดตามไว้ได้เลย ไม่มีผิดหวังค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ หยิบเลย ที่นี่ขึ้นชื่อเรื่องลูกชิ้นมาก มาแล้วต้อง 还有 กิน 那 ลู 个 กชิ้น 请过那个鱼，请过那个鱼。 โอเคตักแบ่ง